ศาสนาพุทธเป็นสมบัติของพวกเราทุกคนนะเป็นของชาว Buddhism belongs to all of us, all of the อย่าเอา Buddhists. ศาสนาไปผูกไว้กับคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง Don't think that ใน Buddhism ฐานะที่ is พวกเรา only เป็นเจ้า belong ของ to ศาส certain นา group of people. Since เรา we ต้องมี are ความ the รู้ owner ความเข้า of ใจ Buddhism, พ we ระพุทธ have to เจ้าสอนอะไร understand ต้องรู้ what the Lord Buddha had taught us. ถ้าพระพุทธเจ้าสอนอะไรยังไม่รู้นะก็จะมาบอกว่าเป็นชาวพุทธเนี่ย If you พู do ดไว้ not เต็มปาก know what the Lord เป็ Buddha นแต่ said, ชื่อ what the Lord Buddha taught us, then we are not a true ถ้าเรา Buddhist. เป็นชาวพุทธที่แท้จริงเวลาเราเห็นพระหรือเห็นโยมผู้ปฏิบัติอะไรเงี้ยเขาพลาด For the true Buddhist, เรา if we จะ see รู้ the มัน monks นั่นปัญหา or มันอยู่ที่คน other people อยู่ make ที่กิเลส mistake, they are lost ไม่ได้อยู่ to ที่ตัว the ศาสนา defilement. It has nothing to do with Buddhism. ศาสนาก็แปลว่าคำสอนพุทธศาสนาคำสอนของพระพุทธเจ้า Religion means teaching. Buddhism, the religion means the teaching of the Lord คำสอน Buddha. ที่พระพุทธเจ้าสอนไว้นะมากมายมโหฬาร What the มาก Lord มาย Buddha had taught us are vastly, ที่คำสอนท่านมีมาก there's มาย so จ many ริตนิสัยของคน things that he had มัน taught หลาก us หลาย because คน we นี้ควรสอนอย่างนี้คน so นี้ many คว of ร us สอน are อย่างนี้ different. So he has คนนี้ provided us ในระดับ many ways of teaching. ให้ไปทำทานคนนี้ให้ถือศีล คนนี้ Some ระดับ he ภาวนา taught to keep the แต่ละคน precepts. ไม่เท่ากัน Some he keeps to, ค he นที่ taught อยู่กับโลก them ก็เรียนธรรมะ to สำหรับคนอยู่กับโลก stay with the world. คนอยากพ้นโลกก็เรียนธรรมะเพื่อ For การพ้น those โล who ก want to be free from the world, he ธร taught รมะมันมีความหลาก them หลาย to นะกว้างขวาง how มา to ก be free from the world. So he had taught many things. แต่สิ่งที่เป็นแก่นเป็นหัวใจ The สำ core คัญ of Buddhism คือความไม่ยึดมั่น is to not สิ่งทั้ง get หลายทั้งปวง attached ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น of all things. นี่เป็นหัวใจคำสอน That ใน is ศา the สนา heart พุทธ of Buddhism. สอนความไม่ยึดมั่น He taught us และ not ก to ระ get จาย attached. คำสอนจากคำว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะ And from this core กระจายออกไปก็เป็นอริยสัจสี่ทำ is ไมไม่ควร also ยึดมั่นถือมั่นถ้าเรายึดมั่นถือมั่นแล้วสิ่งที่ตามมาคือทุกข์ถ้าเรา the ไม่ยึด detail มั่น of ถือ the มั่น not get สิ่งที่ตาม attached มาก็คือความ is พ้นทุ the กข์ Four Noble Truth. When you เป็ can น let go of อ it, ริยสัจ the สี่ attachment, ที่สอนเรื่อ then ง you are free and ทุกข์ liberated, เห free ตุของ from ทุกข์ suffering. ความ So the ดับ Lord ส Buddha นิท taught แห่ง us ทุกข์ the วิ suffering. ธีปฏิบัติ Know เพื่ the อป้อง cause กัน of ความดับ suffering. สนิทแห่งทุกข์ Know the way to be free. Know how to be free ที่ from เรายึด suffering. มั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง Why do we get attached เพราะ to เราไม่ all รู้ว่ามัน things? คือตัวทุกข์ Because we do not know ถ้าเรา that รู้ they are ว่าสิ่งทั้งหลายเป็นตัวทุกข์ suffering. จิตมันก็ If ไม่ยึด we know, ไม่ต้องทำอะไรหรอก if we มัน see ไม่ยึดของ that มันเอง those มัน are จะยึดทำไม suffering, เพราะมันเห็นว่า then ตัวนี้คือตัวทุกข์ we'll let go because there's no point of holding on to it because they are ใน suffering. พวกเราโดยธรรมชาติมันไม่เห็น But ทุก in ข์ our nature, we don't มัน see ไม่เห็นอ suffering. ริยสัจไม่เห็น We ทุก don't ขสั see จ the Four Noble Truth. มันเห็นว่าอย่างร่างกายเนี้ย We มัน think เป็นทุ that กข์บ้างสุขบ้าง our body จิ sometimes, ต for ใจนี้เรา example, ก็เห็นว่ามันทุกข์บ้างสุขบ้าง sometimes it is happy, sometimes it is bring us joy, เมื่อมัน sometimes มี it is สุขกับ suffering. ทุกข์ Our mind as well. เรียกว่า Sometimes เป็น it brings สิ่ง us ที่เป็น joy, คู่กัน sometimes it brings us suffering. เราก็เกิดความอยาก That's why we อยาก have ให้ร่างกายมีความ attachment. สุขอยากให้ We ร่าง have กายไม่มี wanting. ความทุกข์ We want the อยาก body ให้ and the จิตใจ mind มีความ to สุ be ขอยากให้ happy. จิตใจไม่มีความทุกข์ We want the body and the mind to be เนี่ย free ความอ from ยากมันเกิดจากเรา to ไม่ not รู้ทุกข์ suffer. Because ถ้า this เรารู้ทุกข์แจ่ม innocent แจ้งว่า is ร่างกาย because นี้คือทุกข์ we do ทุก not ข์ล้ see ว the น truth that ๆ มี this แต่ทุกข์มาก body กับ and ทุกข์ this น้อย man, this mind are จิต nothing มัน but ก็จะไม่ suffering. ยึดมั่นถือมั่นในร่างกาย If we can truly see that,
then ถ้ามันเห็นว่าจิ we ต can เนี่ย be ไม่ใช่มี liberated. สุขทุกข์ We can จิต มี let แต่ go ทุกข์ of ล้วนๆแค่ทุกข์ the มากกว่า body ทุ and ก the ข์น้อย mind. The mind เมื่อ that's มันเห็น nothing ทุก but ข์แจ่มแจ้ง suffering. อย่างนี้ If we มั truly ก็ can จะ see that, วาง ไม่ยึดถือ we can let go เราก็ of จะเข้าถึง the attachment. แก่นคำสอนที่แท้จริง At that ในพระ moment, พุทธศาสนา we can understand the คือเห็น core, ความจริ the งแล้ว heart สิ่งทั้งหลายทั้งปวง of ไม่ควร the ยึดมั่นถือ Buddhism มั่น teaching. ทำไมไม่ควรยึดมั่นถือมั่นนะมันทุกข์ Why มันทุกข์โดยตัวของ he มัน taught เอ us ง to not get ขันธ์ 5 attached? นะมันทุกข์โดย Because ตัวของมันเอง attachment brings us suffering. แต่ความไม่รู้นะ ควา But มไม่ because รู้ we ทุ do กข์ not know, เราก็เห็นว่า we มัน still ทุกข์ have บ้า the ง สุ wrong ขบ้าง view. เราก็เลย We ยึด think that this body and this ทัน mind, ที or ที่ยึดนะ sometimes ความทุกข์ก็ it เข้า can มา ถึ also งจิต bring ใจ us ตัวเอง happiness. ทีแรกความทุกข์มันอ Sometimes ยู่ที่ it ขั brings น us ธ์ suffering. เมื่อเรา But ไม่ in เห็นว่า fact, ขันธ์มัน the เป็น five ทุกข์ เราก็ aggregates ไปยึดมัน are suffering. ทันทีที่เราไปยึด This มั is น why ควา we มทุกข์ก็ attach เลยเข้ามา to สู่จิตใจทันทีเลย the aggregates. And เพราะ every time ตัว we ปัญ start to ญา have any คือ attachment, ตัณหา ตัวความยึ any ด ตัวอุปา craving, ทาน any wanting, มันทำให้จิต we ใจ suffer. ได้รับความทุกข์ขึ้นมา The mind suffer right away. ขันธ์ 5 มันเป็นทุกข์โดยตัวของมันเอง The five แต่ aggregates ถ้าเรา on their รู้ความ own, จริง เรา they ไม่ are เข้าไปยึดถื suffering. อ If we ใจ see เรา the ไม่ทุกข์ truth, we will not get attached to them. ถ้าขั And นธ์ 5 มัน when เป็น we ทุ are กข์อยู่ not โดยตัว attached มัน to เอง them, เราไม่รู้ then ความจริ we'll ง be free from เราก็เข้า suffering. ไปยึดถือ But ค because วาม we do ทุก not ข์ know, ในขันธ์ this is 5 why นั้น we ยั are งมีอยู่ hanging ในจิต on ของเรา to the five aggregates. We attach to them. This เพราะ is ฉะนั้น why กา we รที่ bring เราจะสา suffering มารถเห็น to ได้ว่า สิ่งทั้งห our ลายทั้งปวง mind. ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เราต้องรู้ทุกข์ To see this truth, สิ่ง we ที่เรีย must กว่า ทุ see กข์ the suffering. ไม่ใช่ ค What วาม is กลุ้มอกกลุ้ suffering? มใจนะ Suffering is นั่ not นเป็ just นเสี้ยว about หนึ่งของความทุกข์เท่านั้นเอง unhappiness สิ่งที่ feeling. เรียกว่า ทุกข์ ก็ That คือ is ตัว just รูปนาม only ขัน a ธ์ small 5 part of suffering. คือกายกับใจของเรานี่คือตัวทุกข์ Suffering is the five พ aggregates. ระพุทธเจ้าท่านสอ In นละเอี short, ยดลงไป the body and ไม่ minds ได้สอน are หยุด suffering. อยู่แค่ว่าขันธ์ 5 เป็นทุกข์ The Lord Buddha's teaching is not only talking ท่านก็ about สอน the ละเอียดลงไปอีก five aggregates, that the five aggregates are ที่ suffering. He ขันธ์ went 5 มัน into เป็นทุกข์ detail ถ้าเรารู้ why ความจริง the เราไม่ five มีความอยาก ไม่มี aggregates ความยึด are เกิดขึ้น suffering. ความทุกข์ก็เข้ามาไม่ถึงจิตใจ งั้นหน้าที่เรา If เรียน we รู้ทุกข์ are นะ not attached to the five เรีย aggregates, นรู้ทุกข์แจ่มแจ้ง then we are free แล้ววันหนึ่ง from เราจะพ้นทุกข์ suffering. เหลือแต่ If you ทุกข์ can ทาง see ร่างกาย that, one day we will แต่ be จิตใจ liberated. เราไม่ทุกข์หรอก อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่ทุกข์ There, ในชี although วิต there คน is เรา still a นะ body, there มี is ปัญหา suffering that สา would รพัด arise in เล the ย body, but โกร the ธเรื่องนี้ suffering, ก็มีปัญ the หาเรื่ mind อง will นั้น be free from โกรธ suffering. เรื่องนั้นก็มีอีกปัญหาหนึ่ง บางทีปัญหาเดิมยัง In ไม่ the จบเลย ปัญ world, หาใหม่มันก็มาแล้ว problems always เข้า arise. คิวรอ That is เย the อะแยะไป nature หม of ด the เลย world. นี่ก็ต้องแยก One ปัญ problem หาห has ลัก not ปัญหา finished ร yet, อง another เพ problem ราะ would ว่ามันมีปัญ arise. หาเยอะ There's so many problems in the world. ในโลกมันเต็มไปด้วยปัญหา The world นั้น is จิต full of อยาก problems. ให้มันไม่มีปัญหา The mind wants the world to be free ควา from มทุกข์มันเข้า problems. มาที่จิต When you have แท wanting, น then ที่ you มันจะ have หยุดอยู่ suffering แค่ at ขัน the ธ์ 5 mind right away. พอเรามีความอยาก มีความยึด ความ As ทุก soon ข์มัน as you เข้ามา have ถึงจิต craving, ใจของเรา attachment, suffering enters the mind. ถ้าเราลงมือปฏิบัติทำให้ส If ม you ควร start แก่ to ธรรม practice enough, ถึงวันหนึ่งเราจะพบว่า ค one วามทุกข์ day มันอ you ยู่ will น see อก that suffering are ๆ จิต outside. เราไม่ทุกข์หรอก The mind อะ is ไรมันทุกข์ actually ร่างกายมัน not ทุกข์ suffer. ร่างกาย The มันต้อง body แก่ may ต้องเจ็บ suffer ต้องตาย because that is the nature ร่า of ง the กายเป็น body. ของ The นอก body would get sick, get old, ๆ and ความรู้ die. สึกสุข ความรู้สึก But the ทุกข์ body is external. คนทั้งห Even ลาย the มี ค mental, วาม the, สุข the เกลียด ความ feeling, ทุกข์ เราภาวนา happiness, มากๆ เราก็จะเห็น unhappiness. When you practice ว่า enough, ตรง you ที่ will ว่า see สุขมัน that แค่ทุกข์น้อยเท่านั้นเอง actually ตรงที่ทุกข์เยอะ ๆ เราก็บอกว่า there's มัน no ทุกข์ actual happiness. พอ It's ทุกข์ just มันเบา less ลง เราบอก suffering. มันสุขนะถ้าเราภาวนามาก ๆ เราก็จะเห็นนะ If you ว่าถ้าเว practice ลาที่ enough, ความสุขเกิดขึ้นในใจเรา then you will see that ใจ when เรา the ก็สูญ happiness เสียอิ arises, สรภาพ the mind lost ใจ its มันก็ดิ้น freedom.
it ดิ้น would รนที่จะรัก waver, ษาความสุขเอาไว้ struggle to keep the พอความ happiness. สุขหายไปก็หิวโห When the ย happiness อยากให้มันกลับมา disappears, เวลามีความ then ทุ we กข์ก็ will เกิดการ hunger ดิ้นรนอยาก for ให้ the มันหมดไป happiness to สิ้นไป return. When unhappiness งั้น arises, พอเว we ท also นาคือ struggle. ความรู้ We สึก want สุ the ขทุกข์เกิดขึ้น unhappiness ที to ไร go away. ใจ This ของ is เราเกิด why ความดิ้นรน when ทุกที happiness, unhappiness arise, แต่ถ้าเราเห็น the ควา mind มจริง struggle แล้ว right away. The mind ของ suffer เว right ทนา away. เวทนาทั้งหลาย But ไม่ the ว่าสุขหรือ feeling ทุกข์ มันก็เป็นเครื่ feeling องเสียด of แทงใจของเราทั้งสิ้น happiness and unhappiness, when they ความสุข arise, ก็เสียดแทงจิตใจ ความทุกข์ก็เสียด it แทงจิตใจ penetrate the mind, แล้ว both ความสุข ความ happiness ทุ and กข์ unhappiness. เป็นของไม่เที่ยง They เป็น are อนัต not ตา permanent. สั่งไม่ They ได้ are เลือกไม่ได้ non-self. ถ้าใจ You เข้า cannot ใจความจริ control ง it. ของเว If ท you นา can see เรียก this เรารู้ทุ truth, กข์แจ่มแจ้งแล้ว รู้ทุกข์ในกองของ then เว you ทนา แจ่ understand มแจ้ง the suffering. You know the suffering. ใจมันก็จะ Truly หม know ด the ความอยาก suffering. Then the mind will be มันไม่ได้อยากได้ dispassionate. ความสุข เพราะ It มัน will รู้ว่า not ความสุขไม่เที่ยง long to have happiness มัน because ไม่ it ได้อยาก understands ให้ that ไม่มีความ happiness ทุกข์ is impermanent. เพราะรู้ว่า ควา The มทุ mind กข์ will ก็ not เป็น อ push นัต away ตา มันจะ unhappiness มาห้ามมันไม่ because ได้ it also understands that เนี่ยพอเราเห็นความจริง unhappiness is non-self. You ของ cannot control the เวทนา unhappiness. If you can รู้ see เลย this มัน truth คือ of ตัว the ทุกข์อะ ไม่ feeling ใช่ตัวดี of ตัววิเศษ unhappiness or กระ unhappiness, ทั่งความสุขเกิด when ขึ้น you นะ see ใจยัง that, ถูกบีบคั้นเลย พอเห็นอย่างนี้ ก็ it รู้ will ว่า not get attached to them. เวทนาไม่ใช่ของที่น่ายึดถืออะไร กระทั่งความ The- สุขในกายในใจของเรา ก็ไม่ใช่สิ่ง It ที่ will ควร see ยึดถือ that ยึดถือเมื่อไหร่ even ความ happiness ทุกข์ก็ or จะเข้ามาสู่ unhappiness จิตใจทัน should ที not be attached to. อย่างเรา Every ยึด time ถือ when นะ the mind ร่างกายเรา attached, ต้องแข็งแรงตลอด ไม่ suffer, เจ็บ ไม่ suffering ป่วย อะไร arrive เงี้ย right away. เห็นคนอื่นเขาเจ็บ เห็นโรคระบาดนะ ใจมันก็กังวลแล้ว เพราะว่ามันรักในร่างกายนะ มันกลัวร่างกายจะมีความทุกข์ The same goes with the มัน body. กลัวความแก่ We มัน afraid กลัว of ความเจ็บ the มันกลัว body ความตาย getting sick, getting เพราะมัน older, ไม่เห็นความจริง and die ของ because ร่าง it กาย ไม่ doesn't เห็นความ see จ the ริงของ truth. เวทนาในกาย It doesn't see that it's just ที่ a เรา nature of ทำ the วิปัสส body. นากรรมฐานนะ ก็ This คือ is การ why we คอยตามรู้ ตาม practice เห็นความจริง vipassana ที่เกิด meditation ขึ้นในร่า or งกายจิต insight ใจของเรา meditation การทำวิ to ปัสส see นา the กรรม truth ฐาน of ก็ the เพื่อ body การ and the รู้ทุกข์ mind. นั่นเอง รู้ขันธ์ 5 ขัน To ธ์ 5 เป็น practice ตัวทุกข์ vipassana meditation is to see the เรา truth คอยรู้สึก of the body ใน and ขั the นธ์ 5 ของ mind, เรา ใน to ร่าง see ก the าย five ในเวทนา aggregates. เวทนา มีเวทนาทางกายกับเวทนาทางใจ เวทนาทางกาย Like the นะ feeling, เดี๋ยวก็สุข เดี๋ยว feeling ก็ of ทุ the กข์ mind and feeling of the body. เวทนาทางใจนะ เคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงรวดเร็ว The mind changes very สุขก็ quickly. แป๊บเดียว Happiness ทุกข์ก็ arises แป๊บเดียว only ไม่ for สุ a ข ไม่ทุกข์ moment, ก็แป๊บ and เดียว happiness arises only for a moment. เปลี่ยนแปลงรวดเร็ว They change very, เว very ทนาทาง quickly. กายเปลี่ยนแปลงช้า The feeling เนี่ of ย the เวลาเรา body ไม่สบาย changes นะ เจ็บปวด เจ็บ slower. นา Like น for example, when you have เว pain ท in นา your ทางใจ body, นะ it มันสอน lasts ความไม่เที่ยง longer. ได้รวดเร็วมากเลย So the feeling of the ไป mind จี can บ teach สาว us สักคนนะ เที่ยวไปเดินหา วันนี้ไม่เห็นนะ เที่ยวเดินหา พอ better เจอ อย่างเงี้ย ดีใจ because you can see the changes all ดี the ใจได้ time แป๊ in บ a เดียว short time. For example, when you ความ see ดีใจก็หาย someone ไปแล้ว you ความสุข like, ในใจที่ได้เจอเขาหายไปแล้ว when you see that person, อยากจี the บเขา mind is happy. You want พ to อเรา ask จีบ that เขา person นะ out. พอจีบ The ได้ ก็ happiness มี only ความสุข lasts for a moment. ถ้าจีบไม่ได้ ก็มีความทุกข์นะ When you want to ask ควา that มสุข person นี้เป็น out, ของ if that คลอน person แคลน agree to go out with you, then you พ are ร้อมที่จะ happy. แตกสลาย But เสมอ if that person deny ใน your ในใจเรา request, นะ then you เจ็บ are มาวันๆหนึ่ง unhappy. เต็มไปด้วยเว But ท those นา are เดี๋ยว not ก็สุข เดี๋ยวก็ทุกข์ permanent. เดี๋ยวก็เฉย It changes all the time. Sometimes ๆ พอ we มันกระ feel ทบอารม happy, ณ์ที่ sometimes พ we อใจ feel มันก็มี unhappy, ความสุข sometimes we feel พอมัน neutral. กระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจ มันก็มีความทุกข์ So when we เมื่อ come ตาม into รู้ the ตามเห็นไป contact เรื่อยนะ of ใน things จุ that ด we หนึ่งก็เห็นเลย desire, ความสุขก็ไม่เท we ี่ยง may feel ความ happiness ทุกข์ก็ or ไม่เที่ยง unhappiness. ความสุข ก็ไม่อยู่ในอำนาจบังคับ เป็นอ They นัต are ตา not ความทุกข์ permanent. ก็ไม่อยู่ในอำนาจบัง They คับ are เป็นอนัตตา non-self. เนี่ยตามรู้ตามเห็นนะ ความสุขเกิดแล้วรู้ไป So เถอะ let's keep สุ seeing ดท้าย them, มันจะเห็นนะ ความสุขในใจ knowing ก็ so เป็น of ของที่ them, น่าเบื่อหน่าย เพราะว่า that เราแส even ว the งหา feeling มา of the อย่างยาก mind ลำบาก
it's just แต่มันอยู่กับ nothing เรา to แป๊บ be เดียว to มัน hold ก็ on หายไป to. นะ It only อยู่ lasts ได้ for a แป๊บเดียว moment and นะ disappears เดี๋ยวก็ดับไปแล้ว and falls away. งั้นไม่ใช่ที่พึ่งที่อาศัยที่แท้ So you จริง cannot take refuge on หลว the งพ่อถึงบ happiness อก or บ่อยๆนะภาว unhappiness. นา This is why Luang Por keeps นั่งส saying มา that ธิอะไรนะ to มุ่งมาที่ความ practice สุขอะ meditation, ถ้า if ไปมุ่ง your ความสุข goal นะ is to พอ attain สุขแป๊บเดียว happiness, มันก็สลายไปแล้ว the happiness only lasts for a มัน moment ยึ and ดถือ it อะไรไม่ได้ falls จริง away. งั้นความสุขมัน You เป็นข cannot องไม่ take ยั่งยืน refuge on happiness because แต่ it ถ้า is เราภาวนาเรา impermanent. รู้จริงนะว่าความสุขในใจเรา And if เนี่ยเป็นข you องไม่ยั่งยืน practice and you see that ใจมัน happiness ก็ is จะเริ่ม not หายหิว permanent, ความสุข then ไม่ we รู้จะหิ will ว not long for หิวความสุข happiness. แล้วก็เหนื่อยนะ ดิ้นรนแสวงหา Because every time อา when ร we มณ์ที่ long ช for อบใจ happiness, เพื่ the อจะ mind ได้ is มีความสุข hunger for อะ happiness, เพราะ the มันอ mind ยู่แป๊บเดียวมัน struggle, ก็ไปแล้ว the mind suffer, and the แป๊บ happiness เดียวเท่านั้นเอง does not last. เราก็ So รู้ what's สึก the ไร้ point สา of ระ trying เหลื to อเกิน hold on to it? คนในโลกอะดิ้นรนหา Most ความ people สุข in อะ the world, they struggle to find happiness. แล้วสุดท้ายมันลงท้ายมันก็ทุกข์ And นั่น at แหละ the end, ไม่ต้อง they ดู end up อื่น with ไกลนะ ดูผู้ยิ่งใหญ่ ทั้ง suffering. หลายนั่นแหละ For example, you can see ที those แรกเรา great คิดว่า men. ทำธุรกิจรวย They แล้วจะ may มีความ think สุข that if they do พ this อรวย business แล้ว and they อืม become มัน rich ไม่ and มั่น they're ค going ง to be happy. But เรา after ต้อง they become มี rich, อำนาจ they ด้วย can มี see เงิน that อย่างเดียวยังไม่ it พอ is not ยังรักษา permanent, it ผล is ประโยชน์ not ไม่ได้ดี ต้องมี certain. อำนาจด้วย So they try to พ gain อมีอำนาจ ก็ power เห็น and มี make ช่อง sure ทาง that หา they ผลประ keep โยชน์ให้มากกว่า themselves เขาอีก rich. นะ And นี่ when they ใจ become มัน the man of the ไอ้ที่อยา power, กได้เงิน they เยอะ ๆ อะ จริง ๆ มัน see หิวความสุข นะ more ways to มันอยาก give มีอำนาจ ก็ to เพราะมันคิดว่าทำ try แล้วมี to ความสุ seek ข wealth. And they สุด thought ท้า that ย if มัน they ก็แท have บจะไม่มีที่ both อยู่ wealth นะ and ไม่มีแผ่น power, ดินจะอยู่ they would be happy. But เนี่ย at the end, ความสุข some ของ they โลก ๆ อะ would ดิ้นร lose นหาแทบตาย everything. เลย They don't even have a place to แล้ว live ถ้ามันฉลาด anymore. สักนิดหนึ่งนะ มันสา So มา we รถ เป have ลี่ย to นใจ be ตัวเองนะ wise, pay มันจะรู้ attention เลยว่า ช่วงเว and ลา also ที่ of the ตัวเอง mind. ดิ้นรนแล้วแสวงหา And you will ความ see สุข that นะ ควา every มสุข time มั you นอยู่ try, สั้น you นิดเดียวนะ struggle to find happiness. สิ่งที่ตาม Happiness มา คื only อ ความ lasts กัง for ว a ล ควา moment. มกลุ้มใจ ค And วาม what กลัว follow is ความหวา worry, ดระแวง อะไรนะ fear, สิ่งเหล่านี้เต็มไปหมดเลย paranoia. งั้นความสุขมันเป็นแค่ภาพลวงตา Those feelings หลอกให้ everywhere. เราวิ่งไปเรื่อย So ๆ นะ feeling happiness is มัน just, เหมือนกระดูก it's ช like ิ้ a นหนึ่งนะ mirage that คน would กว้างไปแล้ว fool ให้หมา us, วิ่ง keep ไล่อะ fooling us. It's วิ like ่ง a นับกระ bone ดูก that ห we มา trick for a dog กิน to ก็ไม่ chase ได้นะ เอามา after. เลีย ๆ ดม ๆ เอา ความสุขในโลกเหมือนกระดูกหมา ไอ้กระดูก Like the ที่โยน bone ให้หมา that the กินนั่น dog แหละ chase แล้วหมามัน after. ก็วิ่งไล่เสียด้วยสิ The dog will chase after ไม่ the ใช่หมาตัว bone. อื่นนะ พวกเราแหละ มันวิ่ง We ไล่ are หา like the ความสุข dog ไปเรื่อย ๆ chasing after the มาร happiness. มันฉลาดนะ มันโยน The ความสุขมาหล demon, อกเราให้วิ่ง the วิ่ง วิ่ง Mara ไปเรื่อย are very smart. They would ๆ throw แต่ at พระพุทธ a เจ้าส bone, อนเราให้เห็นนะ so we would run after ความ it. สุขเองก็ไม่ยั่งยืน So this is ความ why ทุก the ข์ Lord Buddha ที่คน teach ทั้งหลายเกลียด us ก็ห้าม that มันไม่ even ได้ happiness มันจะมาก็ห้าม is มันไม่ได้ impermanent. การที่เรา Unhappiness เรียน is รู้ not ความจ under ริง our ของความ control. สุข ความ It ทุกข์ ให้เรา arises รู้ when ความ it จริงของเว arises. ทนา If we can see the truth, ตัวเว the ทนา truth นี้ก็อยู่ในกลุ่ of ม the ของตัวทุก feeling, ข์เหมือนกันนะ the งั้น feeling การรู้ทุกข belong สัจ นะ in the family ทุกข of สัจเนี่ยก็คือ suffering. รู้ว่าขันธ์ห้ามันเป็นทุกข์ One of เรา the ดูไปทีละ aggregates. ขันธ์ ใช่ไหม ร่างกายก็เต็ม So ไปด้ว you ยควา pay มทุกข์ attention to each aggregate, เดี๋ยวก็หิว like เดี๋ยวก็ the หนาว เดี๋ยวก็ร้อน body. This เดี๋ยวกระ body หา is ยน้ suffering. ำ นะ Sometimes the เดี๋ยว bodies ปวดเหนื่อย feel เดี๋ยวปวด hot, ฉี่ เดี๋ยวเจ็บ feel ไข้ อะไรอย่า cold. งเงี้ย Sometimes it มีความ gets ทุกข์หมุ sick. นเวียนบีบคั้นอยู่ทั้ง Sometimes วั it น gets hungry. So นั่ the งนาน suffering ก็ปวด arises ก็ and เมื่อย falls อะไรอย่างเงี้ย all day long with this เนี่ยมี body. สติรู้ลงไป If you ว่าร่าง have, กายไม่ใช่ของ if ดี you ข are องวิเศษนะ mindful or มี have แต่ความ sati, ทุกข์บีบคั้นอ you ยู่ know เสมอ so อ of ย่างเงี้ย this body. พอเห็นทุกข์มันก็ไม่ยึด You ถื will อ see เอ the งแหละ ไม่ suffering ต้องหาทางให้มัน that ไม่ยึด comes ถือ with หร the อก body. ขอให้เห็น And ทุกข์เท่า then นั้นแหละ จิต we'll, มันก็จะวางนะ ไม่ยึด the ถือ mind can let go when it ดู sees เว that ท this นา body is nothing ค but นโง่ทั้ง suffering. หลายก็วิ่งหาความสุข วิ่งหนีความทุกข์ไปเรื่อย A ๆ lot of ทั้ง ๆ ที่ people ความสุขก็ run, ไม่ยั่ง chase ยืน after the ความทุก happiness, ข์ก็ไม่ใช่ even though สิ่ the งที่ห้าม happiness ได้ is impermanent. And เราเรี also ยนรู้ความจริง unhappiness ของ is
is ความ not รู้สึ under กสุขความ control. รู้สึกทุกข์เนี่ยรู้ความจริงของเวท So if นา we keep สุดท้ายก็รู้แจ้งแทงตลอดนะ knowing เวทนา so ก็ of คือ the ทุกข์นั่นแห feeling, ละไอ้ตรงที่คนทั่วไป the เห็นว่า feeling สุข is จริง suffering. ๆก็แค่ทุกข์น้อย เวลา The เรามีความ happiness สุขใจ feeling เรา is ดิ้น just รนไหม less suffering. When the happiness ดิ้นนะ arrives, จะสัง the เกต mind ดิ้น still นะ struggles. เว If ลา you ที่ pay มีความ attention, สุข you ใจ will ก็ see ดิ้น that ดิ้นนะ
the mind เว would ลามีความทุกข์ก็ดิ้นแรงหน่อย waver when happiness เว arrives. ลามีความสุข When ดิ้ the นแผ่ว unhappiness ๆแหม arrives, เนียน the mind waver even ๆให้สัง stronger. เกตให้ดีทุกครั้งที่ใจ But มัน you ดิ้น pay หรือใจมัน attention ทุกข์ every นั่น time มัน the ถึง mind ดิ้น wave เหมือนไอ้เด็ก it struck, เล็ it กๆที่มันอยู่ใน is ท้องแม่นะ suffering. ถึง It เว is ลา like มัน kind of ดิ้น like มันก็ต้อง a ดิ้นสุด baby แรงสุด inside กับ the เด็ก mother's tummy จิตนี่ก็เหมือนกัน before อยู่ it's ในท่า born. ที่สบาย The, ที่สุด the, อยู่ในอาร the มณ์ที่ส baby บาย would ที่สุดนะ struggle to get สุ out ดท้ายมันก็ดิ้น เพราะว่ามันทุกข์ because it is เนี่ย suffering. ตามรู้ตามเห็นนะ เรียนรู้ So ทุกข์ไป keep เรื่อย knowing so of the suffering. ๆ อีกตัวหนึ่ง ตัว Another สัญญา aggregate คือตัวความจำได้กับความ is หมายรู้ สัญญา the มีสองนัยยะนะ the ความ memory จำได้ and the ให้จำว่า interpretation. เราชื่ออะไร พ่อ Like แม่เรา we ชื่ออะไร remember บ้านเราอยู่ what ที่ไหน our แฟนเรา ชื่อ names อะไร are, ลูกเราอยู่ที่ไหน ตอนนี้ เรีย what นอยู่ที่ไหน are the names of our parents, หรือ where are our homes. บางทีก็จำสัญลักษณ์ได้ Sometimes we ไฟ remember เขียวก็ the วิ่งได้ ไฟ logos, แดงก็ไม่ the หยุด อะไรเนี่ย like อันนี้ we เรียกว่า see ความจำ the traffic light. ถามว่า We ความจำเที่ยง understand ไหม that the red light means stop, ควา the ม green จำไม่ light เที่ย means ง go. But ไม่ต้องรอแก่หรอกนะ the แต่พวก memory เรา and interpretation is also บางเรื่องเห็นไหม impermanent. เราเห็นหน้าคน Sometimes, คนหนึ่งเราก็ like นึก for เอ๊ะ example, คนนี้เมื่อก่อน when we see คุ้นนะ แต่ someone, ตอนนี้นึกไม่อ we อก think มันชื่อ that อะไร that person looks ใครเค familiar ย to เป็นไหม me, but I don't นึกว่า remember เป็นแต่เด็ him ก or นะ her. ไม่ได้อัลไซเมอร์ It's เด็ก not that because ๆ อ we ยู่ have กับเพื่อน dementia นะ or Alzheimer. เด็กรุ่นหลวงพ่อไม่เรียก That ชื่อตัวนะ happened มัน to เรียก Luang ชื่อพ่อ Po when he was a young เรียกชื่อพ่อ boy. จนชิน ไม่รู้มันชื่ออะไร วันหนึ่งไปหน้าบ้านมัน ไปเยี่ยมมันที่บ้าน When Luang ก็ Po ตะโก had น this เรียก friend when he was young, ด้วยความเคยชิน ไม่เรียก and he ชื่อ went พ่อ to มัน his friend's house, พ่อ and มันชื่อ he ชาญ did not ไอ้ชาญ remember อยู่ไหม his โว้ย friend's name, but he พ่อมัน is ชะโงก used มา to อยู่โว้ย calling his friend by เออ his ดู father's สิ name. จำไม่ So ได้ one แล้ว time นะ Luang มัน Po ชื่อ went อะไร to his เจอ friend's กัน house. เรื่ He อย ๆ นะ shouted จำไม่ได้ his father's เนี่ย name. สัญญา His นะ มัน father ไม่เที่ย replied, ง "I'm หรอกนะ here." สัญญา มีคราวหนึ่งนั่งเรือด่วนเจ้าพ So ระยา this มา aggregate is not จากเทเวศ บ้านอยู่ permanent เมืองนนท์นะ either. One time, Luang Po พอระห rode ว่า a งนั่งเรือ ferry มานะ home, ก็พิจารณา เอ๊ะ สัญญาไม่ and เที่ยง Luang Po contemplate มั that นไม่เที่ยงยังไงวะ the memory and มัน interpretation เป็น is อนั also ต not ตา มัน permanent จะอนัตตายัง and ไง also non-self. But how ดู does ไม่ that ออก work? Luang Po did not see พอ that. เรือถึงฝั่งนะ When the ขึ้น ferry ที่ท่า arrived น้ำ at เมือง the นนท์แล้วเดินมา station, นิดเดียวนะ and then he สัญ took ญามันดับปึ๊บลงไปเลย a couple steps, and มันแส then ดงให้ดู this aggregate มันสาธิตให้ดู แก้ข้อสง falls สัย apart. ของเรา It ว่าสัญ showed ญา Luang Po ไม่เที่ยง that สัญญาเป็นอนัตตา this เป็นยังไง aggregate is also อยู่ also ๆ สัญญาดับ non-self, สัญญาดับนะ เราไม่รู้ว่า ไอ้คนนี้มันชื่ออะไร and มัน he กำลังจะไปไหนก็ did ไม่รู้ not นะ remember มันชื่ออะไรก็ what ไม่รู้ บ้าน his มันอยู่ name ที่ไหน was, ก็ไม่รู้ มันจำ where อะไร his ไม่ได้สัก house อย่างเลย was. นะ He did not เนี่ย remember ความ anything. จำมันดับ The ไม่ใช่อัลไซ memory เมอร์นะ falls อันนี้เกิดจาก away. การอธิษฐาน That was not อยากรู้ Alzheimer or นะ dementia. ว่าสัญญา That's come from ไม่เที่ยงเป็น Luang ไง Po's สัญญาเป็นอนัต wishing ตา to เป็นยังไง understand อ this ธิษฐาน aggregate อยาก of รู้ the นะ memory and จิตมันก็แสดง interpretation. ให้ดูนะจำไม่ได้ So the เลย mind นะ showed Luang เนี่ Po ยคือใคร that this จำไม่ aggregate, ได้ขนาดนั้น how it worked and how ถามว่า it ตกใจ is ไหม ไม่ตกใจ non-self. เพราะเราภาวนา Luang มา Po ชำ was นิ not ชำนาญ รู้ frightened. ว่าสภาวะทั้งหลายไม่เที่ยง Luang Po understood that ความจำได้อั all นนี้มันก็ต้ the องไม่เที่ยง phenomena is impermanent. นะ So he was not ความ frightened. จำลืม And he ค knew วามหล that งลืมนี้ก็ไม่เที่ยง not เราก็ remembering ไปไหนไม่ would ถูกก็ยืน be ดูคนก็ impermanent เดิน as ไปเดิน well. มานะ สบาย Luang Po stopped and ๆ looking ชิว at the people ๆ walking สักพักหนึ่ง around. สัญญาณก็ทำงาน And then the memory เราคือ and ใครอยู่ที่ไหนอะไร interpretation เราจะไปทำ aggregate อะไร returned. รู้ So he remembered เนี่ his ยมันแสดง name ให้ดูได้นะ and ให้ what รู้ว่าสั he ญ was ญาไม่เที่ย supposed ง to สัญ do ญาเป็นอ next. นัตตาจริง And then he saw that this aggregate ๆ is สัญญา มี also อีกอันตรง non-self อีก and ความหมายหนึ่ง impermanent. นะ อีกนัยยะหนึ่ง คือความหมายรู้ ความหมายรู้มีสองอย่าง This หมายรู้ถูก aggregate กับหมาย is รู้ผิด about ปุ the ถุชนนั้น interpretation มีสัญญาที่หมาย to รู้ผิดนะพระอริยบุคคลถึงจะหมายรู้ถูก and also the ปุ view. ถุชนหมายรู้ผิดยังไง The lay people, we still ห have มาย the รู้ wrong ของ view, ที่เป็นอ but สุภะ the อย่างร่างกาย enlightened เรา ones เป็นปฏิกูลเป็นอสุ have ภะ the right view. เราไปหมาย Like รู้ for ว่า the มัน lay สวย people, มัน we งา have ม the wrong มัน view. ยังหนุ่ม How? มันยังสาว That อะไร we เงี้ย think that we เรารู้ thought สึก that ว่ามัน this สวย body is still beautiful. บาง It คน is นะ permanent. ส่องกระจก
อยาก Some หา of ความ you สวย may ของ look ตัว at เอ the ง mirror เรา and สวยตรงไหน try to เนาะ look for your แต่ถ้า beauty. ตัวเองยังหาไม่เจอเลย ดู โอ๊ย ขนตาเรางอน ขน And ตา then ส you วยกว่า see, ทั้งตัวเนี่ย oh, มันสวย my อยู่ แค่ ขน eyelash is ตา beautiful. มันยังอุตส่าห์หาความสวยนะ เพราะมันติ You ด may seek for your beauty because มั you น are ไปสำคัญ attached. มั่นหมาย ของที่ไม่สวยไม่งาม ของ You ที่สก you ปร are ก because ว่า we ดี are holding on to the ว่าเป็น body. สุภะ We think that this body เรา is พิจารณาลงไป beautiful. ในร่างกาย If เรา we เนี่ย ควา contemplate มจริงมันก็ปรากฏ on this ใน body, ร่างกาย you เรา see the นะ truth. มันเหมือนถุงหนังใบหนึ่ง Inside this มีรู body, รั่วใหญ่ ๆ อยู่ this 9 รู body is like ให้ the นับเอาเอง มีรูรั่วเล็ก ๆ นั the บไม่ถ้วน skin, the bag that มี make ข of องโส skins โครกไหลชุ่ม that ออ it กมา is เป็นฤท made ธิ์ of from ไอ้ของที่ countless ออกจาก holes. ร่างกายเรานะ สก There's ปรกหมด liquid เลย coming in and out of these ส bags กปรก all ทั the ้งสิ้นเล time. ย เนี่ย The แต่ things ปุ that ถุ come ชน มัก out จะคิด is ว่า dirty สิ่งที่เป็น and อสุภะ smelly. นะ เรามักจะหมายรู้ว่ามันเป็นสุภะ นี่เรียกว่าหมายรู้ผิด So we วิป thought ลา that ส we have the wrong อี view กอัน that หนึ่ง this หมายรู้ body ของไม่ is เที่ยงว่าเที่ยง beautiful, permanent. อย่างจิตของเรา That เนี่ย is ไม่เที่ยง the เกิ wrong ดดับ view ตลอดเว of ลา the body. เราก็หมายรู้ The ว่า same goes จิต with ของ the เราไม่เที่ยง mind. We have the จิตข wrong องเรา view เดี๋ยว that นี้ this กับจิ mind ตของ is เราเมื่อเช้า permanent. ก็อันเดิม We thought that the จิตของ mind เรา เดี๋ย now วนี้ and the กับจิต mind เมื่อกี้ earlier ก็อั this นเดิม morning are จิต the เรา เดี๋ยว same นี้กับชา one. ติก่อนก็อันเดิม We thought that this จิตของ mind เรา right เดี๋ยว now นี้กับ and จิ the ตพรุ่ mind งนี้ก็ in อันเดิ our ม นะ จิต lifetime อัน before นี้กับ in จิ the ตชา last ติหน้า life, ก็อันเดิ past ม life are the มันจะรู้ same. สึกว่าในเนี้ยมีเราอยู่ตัวห We นึ่ง thought แล้ว that เราตัวนี้มันเที่ยงอยู่ there is an us, and เนี่ this ยห us มายรู้ของไม่ inside, เที่ยงว่า that's ว่าเที่ย me ง inside, เรียกว่า it สัญ is ญาวิปลา permanent. ส That is ปุ the ถุช wrong น มันจะ view. มีสัญญาวิปลาส The lay people ไม่ feel ต้อง this ตกใจ way. The เพราะ lay พวกเรา people มีสัญญาวิป have ลาส this เป็นเรื่อง wrong ปก view. ติ Don't worry about this. อีกอันหนึ่ง All วิ of ป the ลา lay ส people feel this ของเป็ way. นทุกข์เห็นว่าเป็นสุข ร่างกายเรามี Another ทุกข์ wrong view ล้วน ๆ is เราก็หมาย that รู้ว่ามัน we สุข think that the เจ็บไข้ suffering, the นา things น ๆ that ก็ทุกข์ that ที are หนึ่ง จิ suffering ตใจนี่ bring คือ us ตัวทุกข์ happiness. เราก็หมายรู้ว่า For เป็นตัว example, สุ we ข think that this body and ที่ this จริงมัน mind คื would อ bring ตัว us ทุกข์ happiness, but อันนี้คื actually อห they มายรู้ผิด are suffering. หมายรู้ของเป็นทุกข์ว่ามันเป็น So สุข this is another wrong view หมาย that รู้ lay ผิดอัน people ที่ have. 4 นะ หมายรู้อนัตตาว่าเป็นอัตตา Another one, หมายรู้ข another องที่ wrong ไม่ view ใช่ that เรา lay ว่าเป็น people เรา have รู้ is สึกไหม that ร่างกายนี่คือตัวเรา when เนี่ยเรา the things that จ is ริง ๆ มันเป็ non-self, น we เรา หรื thought อ that มันเป็นวัตถุ we thought that ดั้งเดิม they เราก็ are ยืน under our ธาตุของพ่อ control. ของแม่มาคนละครึ่ง Like เซล this body, we เรา thought ก็ that อา this ศัย body น้ is ำ อา under ศัย อา control, กาศ อาศัย our อาหาร control. ซึ่งเป็นของโลก หล่อเลี้ย We ง think that นะ this body จาก belong จุ to ดตั้ง me, ต้น to ที่พ่อ us. แม่ให้มานะ มันอยู่ But ชั่วครั้ง actually, คราวนะ แล้วมันตาย this body is just ส่วนที่เข้า composed มาทด of แทนเนี่ย มันเป็นสมบัติของโลกทั้งหมดเลย ทั้งอาหาร ทั้งน้ำ ทั้งอากาศนะ of the material เอามา things ป that ระชุม all กัน belong to the world and come ด้วยกำลัง together. ของกรรม นะ ใน It ที่ come สุดก็โตขึ้น together มาจนป่านเนี้ย แล้วสุด by ท้าย the ก็แต force ก of ส the ลาย karma, and มันไม่อยู่ในอำนาจ and บั we งคับ keep นะ growing มั up. นไม่ใช่ตัวเราของ Actually, เรา this body มัน does เป็นแค่ not วัต belong ถุ to us. เป็นก้อน It's ธา just ตุ a เป็น thing. สม It's บัติ just ข a องโลก ไม่ใช่ของ material เรา that ตัวเราไม่ and มี it is belong to the นี่ world. ปุถุ There's ชนเนี่ย no จะหมายรู้ผิด no us. That's นี่ถ้า this เราสัง body เกต does ให้ not ดีนะ belong ใน to สติ us. ปัฏฐานเนี่ย ถ้าจะพูดถึงกาย เวทนา ใช่ไหม แล้วข้าม In ไป the จิต four foundation of แล้วสุดท้าย คื mindfulness, อธรรม it talk about ทำ the ไมไม่กาย เวทนา body, สัญญา สังขาร the วิญญาณ feeling, ทำไมข้ามอย่างนั้น the mind, and the สังขาร Dhamma? วิญญาณคืออยู่ในจิตตานุปัสสนา Why it does not? แล้วไม่ It's กระโด not the ด same ข้าม as the สาม five สัญญาไป aggregates. It skipped เพราะพวก the เรา memory and มีสัญญาที่วิ interpretation ปลาส because นะ all of us เพราะงั้น have เว้นไว้ the ก่อน wrong view, the ดู ค wrong วามจริง memory ไป and เรื่อย ๆ ดูควา interpretation. มจริงของกาย So ดู let's ความจริงของเว keep ทนา ดูความ observing the จริงของ truth, จิตใจไป the จิต truth ใจ of เดี๋ยวก็ the ดี เดี๋ยว body ก็ and ชั่ the ว mind. นะ Sometimes the มัน mind จะ is เกิดดับ happy, หมุนเวียน sometimes เป the ลี่ยน mind แป is ลงไปเรื่อย unhappy, sometimes the mind is ๆ wholesome, เนี่ย sometimes ตรง the จิต mind is ตานุปัสสนา unwholesome. นะ It มันจะเห็น keeps จิตดีจิต changing. ชั่ว หรือจิตไม่ดีไม่ชั่ว ยังไม่ใช่ตัวจิตแท้นะ And ยั also ง the ไม่ใช่ mind ตั that ว is จิตแท้ not, is ตัว neither จิตแท้ wholesome or เนี่ย เป็นตัว unwholesome, เข้าไปเรียน but รู้ it's not ธ the าตุ one mind, the นะ true เรื่ mind. อง
เรียนไปที่อายตนะเนี่ยจะแยกตัวจิตได้จะอยู่ในธรรมานุปัสสนานะประณีต If you learn more in detail about the mind, you will also learn the mind element. ร่างกายเนี่ยเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตา But that is too เวท detailed. นาทางกายไม่เที่ยง And เป็นทุกข์เป็นอ now นั you ต can ตา เวทนา contemplate, ทางใจก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์ observe เป็น the อนัต mind, ตา see the mind, that the mind นี่สังขารคือความ and ปรุ the งดีปรุงชั่ body ว are จิตของเราปรุงดี suffering, ปรุงชั่วทั้งนั้นแหละบาง non-self ทีก็ปรุงเฉยๆ and ไม่ดีไม่ชั่ว impermanent.
หมุนเวียนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา The mind keeps อย่าง changing ตื่น all เช้า the มา time. For example, this ก่ morning อน as ก่อ you นจะ wake ตื่น up, ก่อนนอนเมื่อวานเนี้ย last night บางคน before you ก็ go วัน to เนี้ย bed, จองคิวฟังธรรมะไว้ปลื้มใจวันนี้ some จะ of ได้ฟัง you แล้ว จะได้เจ are อหลวงพ่อ happy แล้ว that oh เนี่ย today จิ I'm ตเป็น gonna กุ go ศ to ล the temple and see Luangpa. พอต The อน mind เช้า is wholesome, ขี้เกียจลุ and กอะ in the morning เออ you ไม่น่า struggle จ to อง get ไว้ out เล of ย bed. เห็นไหม Now you regret จิตเป็นอ reserve กุ a ศล ต้อง seat มาตื่นตั้งแต่ตี at the 4 อย่างเงี้ย temple. That oh I เข้า have to ห้อง wake at น้ 4. ำ I don't want to get ลำ up. บาก เวรแท้ ๆ เลยไม่ควรจอง เห็นไหม Now เนี่ย the ใจ mind is unwholesome, กุ so ศ the ล mind หายไปแล้ว flip. นะ กลายเป็นอกุศล Wholesomeness ไม่ได้ falls away. Now the mind ถ้า is จองแล้วไม่มา unwholesome. เดี๋ยว And ต้ then อง you ตั้งมูลนิ remember ธิตัดสิทธิ์ if คราวหน้าไม่ให้เข้า นะ if I don't show เพราะ up, หวง เกิดตณี then หวง I would be in the อึดใจ blacklist ลุก for ขึ้น not มา showing up. นะ So แข็งใจ อาบน้ so you force ำ บาง yourself คน to ก็ get ไม่ up อาบ นะ to take a shower. Some of you don't take a หลาย shower คน to ก็ come ไม่ to ได้ the อาบ temple. ไม่ Many ว่า of you กันหรอก here that ยังไง don't อาบ take ไป a 1 เดือน shower. เดี๋ยวก็เหม็นแล้วล่ะ That's okay แต่อย่า because ไม่ถึงขนาด it doesn't จ้าง matter เขา if ท you ำ take เหมื a อนนั่งคุย shower, อย่างงี้ you นะ your น่า body เกลียด will ไปหน่อย smell later. ตั้ But งใจ don't เลย let พลิก your ไป body พลิก มา smell too much. เวลาฟังหลวงพ่อเทศน์ นะ ฟัง See แรก that ๆ เนี่ย your โอ้โฮ ส mind นุก changes all the ตั้ง time. อกตั้งใจ At the ฟังหลว very งพ่อเทศน์ beginning, 2 ชั่วโมง your อะ mind is awakened เมื่อไหร่ and จะเลิก oh, สัก this ที is fun to เห็นไหม listen. จิตที่อยากฟังธรรม But พลิ if กเป็นจิต Luangpa อกุ give ศ a ล Dhamma talk for 2 เบื่อ hours, then เท you ศน์ make ไร it ซ้ำไป bore. ซ้ำมา Oh, this is boring. เทศน์ไรเนี่ย ถ้า I หลวง heard พ่อ this ขึ้นประโยคนี้ before. เดี๋ยวก็จะเป็นประโยคนี้ I เรารู้ remember หมดแล้ what ว would รู้ follow หมดแล้ว next. เสือกมาฟังทำไม If you know that you know everything that เห็นไหม Luangpa ใจเนี่ยมันพลิก taught ไปพลิก before, มา why are you here? เนี่ย See, หั the ดสังเกต mind ไป keeps ใจเป็นบุญ changing ก็ from รู้นะ wholesomeness ใจ to เป็นบาปก็รู้ unwholesomeness. หัดดู Know ไป so เรื่ of อย that. Keep ๆ knowing แล้วต่อไป so. เราก็จะเห็นนะ ใจที่เป็น And บุญ next มัน you อ will ยู่ชั่ว see คราว that ใจที่เป็นบาป the มันก็อยู่ชั่ว wholesome คราว mind, นะ the กุ unwholesome ศลก็ mind, ไม่เที่ยง อ they กุศ are ลก็ไม่เที่ยง impermanent. บังคับไม่ได้เลย ตั้ง They ใจ are not จะทำ under กุ our ศล เดี๋ยว control. เดี๋ยวก็เป็นอ Sometimes กุ you ศล set ก็ your ได้ mind เป็น that อนั the ตตา mind should be นะ wholesome, เรียนรู้ลง but ไป then the mind is unwholesome. เฝ้า It's รู้ล not งไป under our control. เว Keep ลาจิตเป็นอ knowing กุศ so ล of นะ that. จิตก็จะดิ้นร When น the เร่า mind is ร้อน unwholesome, the mind ได้ struggle. รับความทุกข์แสบ The ร้อ mind น suffer. เวลาจิต When เป็ the นอกุ mind ศล is บางชนิด อย่างจิตมีราคะ เงี้ย wholesome, some type คน of ที่ unwholesome mind, สติ like ปัญ when you ญา have อ่อน lust นะ ไม่ใช่โง่ and you นะ ห don't มายถึงสติยัง know, อ่อนนะ ไม่รู้หรอก you ว่า you don't have enough จิตที่ mindfulness. เป็นกุศลนะ You do มัน not ก็ยัง know ทุกข์นะ that. จิตที่เป็นกุศลมันก็ยังทุกข์ มันยังตกอยู่ใต้ความไม่เที่ยง ตกอยู่ใต้ความเป็นอนั Even ต the ตา wholesome minds, ถ้าเรายึดถือ it ว่า is จิตขอ still งเราต้องดี suffer. ตลอดเงี้ย ยึด If เมื่อไหร่ you ทุกข์ try เมื่ to อนั้น attach to the wholesome ยึดดี mind, ก็ทุกข์แบบคน as ดี soon ยึ as ด you ชั่ว have ก็ทุกข์แบบ attachment, คนชั่ว suffering ยึด is ดีก็มี there. สุคติเป็นที่ไป ยึดไม่ดีก็มีทุกขติเป็นที่ไป But แต่ยึดดีมีสุคติเป็นที่ไป ไปเกิด attachment เป็น to มนุษย์ wholesomeness ที่ is สม still บูร better ณ์ than ไปเกิด unwholesomeness เป็นเทวดา because ไปเกิดเป็นพรหม wholesomeness will lead us to ถา a ม better ว่าเป็ path. นมนุษย์ If you have ที่ดีอะ unwholesomeness, it ทุ will กข์ lead บ้าง us ไหม to the ก็ lower ยังหนีทุกข์ realm. ไม่ได้นะ But even คน the ดีมันก็ทุกข์อย่างคนดี higher realm, อย่างเราสมมุติ when เราเป็น you're ค a น good ดี เราเห็น person, ค you น still ทำอะไรไม่ดี suffer. เนี่ย เราโมโหไหม Like when you're a good person, when โม you โห see นะ bad people, เราเห็น you นัก get การเมือง angry. ขา Like ย you ชา see ติบ้านเมืองอะไร politicians เนี่ย who เห็นแล้วอนุโมท sell นาไหม the countries who เมื่ are อไหร่มันจะ corrupted. ตายสักทีวะ We ทำไม get คนชั่ว angry มันยั่ and ง we ยืน wonder when are they ทำ gonna ไมมันไม่ die? บินแล้วลงอ่าว ลงทะเลอินเดียไป อะไร If งี้ they บ้าง are on the เออ plane, เนี่ย why จิตมัน why เป็น don't อ the ย่างเงี้ยแหละ plane just the plane just เป็นคนดีนะ อย่างนี้ drop ดี off อย่างนี้ดี from the sky? เสร็จแล้ว ดีมันก็ So ไม่ we เที่ may ยง think we are a good นะ person. ดีก็ See, ไม่เที่ยง ชั่ว even มั the นก็ไม่เที่ goodness ยง is เดี๋ยวก็พลิกไป impermanent. พลิกมา พลิกไปพลิ The กมา mind keeps changing เพ all ราะฉะนั้ the นจะเอา time. ดีมาเป็นที่พึ่งที่อาศัย So we นะ cannot take มันเป็นไม่ refuge ได้ even on the นะ goodness จะเอาความดีเป็น or เป้าหมายของ wholesomeness. ชีวิตนะ มันยังใช้ไม่ได้เนาะ That ภา is วนา not the way to จะ go. มุ่งไปที่ความดีอย่างเงี้ย If you ไม่ practice เอา and your aim is to ควา be มดีมา good, เป็นที่เป้าหมาย to be wholesome, มันไม่ฉลาดนะ
เพราะดีมัน That's ไม่ not เที่ยง wise because they are หรือเอา impermanent. สุขมุ่งไปที่ความสุข Or ภาวนา if ว่าอยากได้ความ you สุข ความสุขก็ aim ไม่เที่ยง to gain ความ happiness, สงบก็ไม่ happiness is เที่ยง also impermanent. ไม่ว่า Peacefulness จะ is สุข also not จะดี permanent. หรือจะสงบ So เรา even เป็นที่พึ่งที่อาศัยนั้นไม่ happiness, ได้ เรา peacefulness, ไม่ได้ภาว you นาเพื่อ cannot สิ่ง take นั้นนะ refuge on that.
เราภาว This นา is เพื่อให้ not เห็นทุกข์ why we practice. We เห็นไหม practice to see ร่าง suffering, กายเนี่ย for us มีแต่ทุกข์ to มากกับ know ทุกข์น้อย suffering. เห็นไหมเวทนานะก็มีแค่ทุกข์มากกับทุกข์ When น้อย you เว will ลามีความสุขมันก็ทุกข์น้อยนั่นแหละ observe, you will see that this แล้ว body มัน and มัน this มันสุข mind, จริงไหมไม่สุขจริงนะเพราะมันไม่ they're ยั่ง not ยืน truly happy. นะมันไม่ได้อยู่ใน Happiness อำนาจ is บังคับของเรา impermanent, เวลาจิตเป็นกุ non-self, ศล not เกิด under ขึ้น our เราอยากได้ control. จิตเป็นกุศลเนี่ยจิตเป็นกุศลก็ Sometimes ไม่ when เที่ you ยง want เป็น the อนัต wholesome ตา mind, นะ the สั่งให้เกิ wholesome ดก็ mind ไม่ is ได้ also อย่างสั่ง impermanent, ว่าจงเมตตา non-self. จ You งไม่อย่า cannot โกรธเลยสั่งไม่ได้ make the นะ wholesome mind to arise. เนี่ยเฝ้ารู้ความจริงนะเราจะรู้เลยว่าโอ้ Keep knowing กุศ so, ลนะ keep seeing this ก็ไม่ truth. เที่ยงกุศลก็เป็นอนัตตา Then you will see that เป็นของที่เอาเป็นที่พึ่ง wholesomeness, ที่อาศัยไม่ได้ unwholesomeness กุศลนั้นไม่ต้องพูดถึง are เลย impermanent. นำควา You มทุกข์ cannot ความ take ร้อนมาให้ refuge on the เวลา wholesomeness of อกุศลเกิด goodness. นะใจเราก็ร้อน When รุนแรง unwholesomeness เว arise, ลากุศลเกิดใจเราก็ร้อ our นไปอี mind กแบ is บนะร้อน like เนียนๆ it ร้อน is on นุ่ม fire. ๆนะร้อน But when อุ่นๆ wholesomeness กิเลส arise, ก็เหมือนกันนะ the mind feels มันก็มี warm. ดีกรีของมัน ถ้า So โท there สะ is a นี่ก็ร้อน different รุนแรง degree of ถ้า feeling. โลภะ When you have ราคะ anger, นะบางที the มัน same ร้ go อน for defilement. สบาย When you ๆ have ร้อนพอดี anger, พอดี it is ถามว่า kind of มันร้อน like ไหม the mind is ถามตัว on เองดูเวลา fire. จิตเราเกิดราคะ When you have จิตเรา lust, สงบไหม is the mind เวลา peaceful จิต or มี not? ราคะเกิดขึ้นน่ะ Let's ask เห็นไหมจิตมั ourselves. นร้อนนะเร้อน Actually, the mind รา is คะไม่ใช่เฉพาะเรื่องเซ็กส์นะ struggling. ราคะ The lust เราอ does ยาก not ได้อา only รม mean ณ์ที่พอใจ sexual อะไรเงี้ย desire. แล้วได้มา Lust เรา also ชอบอก mean ชอบใจติดอกติดใจ wanting, การที่เราต้องติดอกติดใจอยู่ในสิ่งใด desire, สิ่งหนึ่ง like เราก็ your จะตกเป็น desire ทาส on ของสิ่งนั้น something. When we have attachment อ or ย่างสมัย desire พุ towards ทธกาล something, เนี่ยชอบเปรียบเที we ยบนะ become มีวัว slave ก็ of ทุกข์ that เพราะ at วัว that thing. มี Like in มี the นาก็ทุกข์เพราะนา when you have a cow, ที่จริง you เรามีอะไร suffer เราก็ because ทุ of กข์ the เพราะสิ่งนั้น cow. น่ะ When you มีรถย have นต์ the rice มีภา field, ระไหม มี a รถยนต์ car, then you เอ่อ suffer จ because อ of ด the อยู่กลั rice วมัน field หา and ย the car. Like you have a วิ่งมาก car, ก็กลัว you may เปลือง worry น้ำมัน about จอดนานก็กลัวยางเสีย parking นะ a car for a อ long ยู่ time. เฉยๆขี้ฝุ่นเกาะอีก Then แล้ว if you นะ park for a car for a long เช็ดเอา time, ไว้เลี่ยม there เล may ย be นะล้าง dust. มาอย่างดีเดี๋ยวนะอ้าวแม่ The มาย่ำหลังคาอีกแล้ว tires นะ can be เนี่ย flat. มีรถยนต์นะก็ทุกข์นะ You มี suffer อะไร because ก็ of ทุก the ข์เพราะอันนั้น car. แหละ What you เนี่ย have, มีปัญญานะ you suffer เราจะรู้ from เลย with เรา what มี you อะไร have. เราก็ทุกข์เพราะอันนั้น If you มี have กายเราก็ทุกข์เพราะ wisdom, กาย you มีเว see ทนา that ก็ทุกข์เพราะเวท whatever นา you have, มี suffering สังขาร come เราก็ with ทุกข์ that. เพราะสัง When ขาร you มี have ความ the ปรุงดี body, ปรุงชั่ว the มี body ความ comes สุ with ขเราก็ suffering. ทุกข์นะ มีกุศลมันก็ทุกข์นะ ถ้าเราหลงไป When ยึด with มั the น mind, the mind comes with งั้น suffering. ตัวขันธ์ห้านะโดยตัวของ So มัน the เอง five เต็มด้วยความ aggregates ไม่เที่ยง on เป็น their ทุกข์เป็นอ own, นัตตา they are ถ้าเราเข้า non-self, ไปยึดมันความ impermanent, ทุกข์นั้น and จะแผ่ suffering. เข้ามา So ค if รอบ you คลุมถึงจิต attach ใจ to the ของเรา five aggregates, นะค่อยฝึกนะเราเรียนรู้ the ลงไป mind เรื่อย suffers. ๆ แล้วตั So วจิต keep ล่ะ knowing, so keep noticing เห็น it. ไหมเราเห็นแล้วร่างกายเป็นทุกข์ Now you เว see ทนา that คือความ this รู้สึกสุข body ทุกข์เป็น is ทุกข์ suffering, ดีชั่ว the คือตัว feeling สัง is ขาร also เป็นทุกข์เพราะ suffering, จิตมันทุกข์ไง the การจะเห็น mental จิตเป็นทุกข์นะ fabrication เรา is เห็น also ตัวมันตรงๆไม่ suffering. ได้ But the เพราะจิต mind, we มันไม่ cannot มีรูป see ร่าง it ไม่มีตัวต directly น because the mind is เรา formless. จะไปดูว่าสิ่งที่ไม่มี You รูป cannot ร่าง see ไม่มี that ตั the วตน mind is ว่าไม่เที่ยง suffering. เป็นทุกข์เป็นอนัต You ตา cannot มันดู see ยา that ก the mind itself อย่าง is ราคะรู้สึก impermanent. ไหมรา It คะ is มันก็มีรู difficult ป to ร่างข see องรา that คะ โท because when สะ we มันก็ have มีรูปร่าง other โท things สะ like นะโทสะ when มัน we ก็เห็นไหมมัน angry, พุ่ง we ขึ้น see มา that เนี่ย it is suffering. มัน When มี we have ลัก lust, ษ we ณะ see ให้ that เรา it สั is งเกตได้ suffering because it has แต่จิตนั้นมัน each of ไร้ them ร่อง have รอย characteristics, มันไร้ร่องรอย so we can notice them. งั้นจะไปดู But the ว่า mind จิ is ตเกิดดับเนี่ย formless. ยากที่จะเห็น It is นะ difficult to see นี่ the เราจะ mind ดูจิต directly. เกิดดับว่าจิตไม่เที่ยง You, จิต it เป็น is อนัตตาอย่างเงี้ย จะ difficult ดู to see ยัง the ไง mind arise and ก็ fall. ดูผ่าน So เจ how ต to สิ see ก that the เรา mind จะเห็น is นะจิตสุขก็ไม่เที่ย impermanent, งจิตทุกข์ก็ไม่ suffering, เที่ยงจิต and ที่เป็นกุศล non-self. ก็ไม่เที่ยงจิตที่เป็นอกุศ So ลก็ไม่ we เที่ยง observe the thing เรา that จะดูอย่า arises ง with นี้ไป the เรื่อย mind. ๆนะ For แล้ว example, ต่อ we ไป see เราก็จะ that เห็น the happiness ที่ and จิตสุขก็ไม่ unhappiness เที่ that ยงเรา arise จะเห็ with น the นะ mind, จิตกับความสุข they มันคนละ arise อัน and กัน fall.
And then one day after you keep observing this, you will see that the feeling, the happiness and the mind are two different things. The wholesomeness that arises with the mind, the wholesomeness and the mind are two different things. We will be able to start to separate that the mind is just
the nature that come to know things. The mind is a knower. Now we may still feel that the mind is happy or unhappy. We still feel that the mind is us. But if we keep noticing it, you will see that the feeling that arrive with the mind are not the mind. They are two different things. พอเรารู้จิตทันจิตและชำนิชำนาญนะจิตมันตั้งมั่นขึ้นมา When you are skillful at observing this, the mind become a stable จิตที่ observer. ตั้งมั่นนะเป็นจิตผู้รู้ผู้ And ตื่ we น will ผู้ see เบิกบา that น even the มัน mind อยู่ that ใน is a ช่วงข stable ณะมัน observer, ก็กลายเป็นจิต it ผู้ is คิดไปได้ impermanent. แม้จิตผู้รู้ก็ไม่เที่ยงกลายเป็ The นจิต mind that ผู้ is a คิด stable นะ observer, it จิตผู้ arises คิ for ด a อยู่ short ไม่ time นาน and then เรา it เคย become ฝึกที่จะมี the จิตผู้ mind รู้บ่อย that ๆมันจะหลงไม่นานไม่คิด lost ยา in ว thought. คนที่ไม่เคยฝึกมันหลงคิดทีเดียวตั้งแต่ For ตื่น those จนหลับ people เลย who never train, who แต่เรา never เคยฝึก practice, the เพ่ง mind ขัง would เรื่ be อยๆเกินไป lost ฝึก in ไป thought เรื่อยๆนะให้จิ all ตมัน day ตั้งมั่น long. ขึ้นมาได้ But if you keep มีผู้ practicing, รู้ผู้ตื่ you น will อย่าง see that จิตเรา the มี mind โทสะเรา that รู้ is a เนี่ยโท stable สะดับปุ๊บ observer, จิตตั้งมั่น as เลย it see that จิต the มันมีโม mind หะ that ฟุ้ง the ซ่าน anger ไหลไป arise, เรารู้ the ทันให้จิต anger ไหล would ไปจิต falls ที่ไหล away. ดับนะจิตนี้จะตั้งมั่นขึ้นมานี่พอเรามีจิตที่ตั้งมั่นแล้วเราก็จะ When เห็น you, นะ when จิ you ตที่ have ตั้ the งมั่น mind ก็ that ไม่ is a เที่ยง stable observer, แต่เดี๋ย you วก็ will กลาย see เป็นจิต that ไม่ตั้งมั่น even this mind is จิต not ที่ไม่ตั้งมั่น permanent. เป็นยังไงบ้างจิตที่หลงไปดู What ห is ลง the ไป mind ฟัง that หลง is ไปด not มกลิ่นหลง stable? ไปลิ้มรสหลงไปรู้สัมผัสที่ Those กา are ย the หลง mind ไป that คิด is ทางใจ lost in นี่ the คือจิตที่ไม่ mind, ตั้งมั่น in ข the องเราเลย body, นี่เรามีจิต like ที่ตั้ง lost มั่น in จนชำ thought, นาญนะ lost พ in อ the จิตที่ feeling. ตั้งมั่น Those ดับ are เกิ the ด mind จิต that is คิด not stable. จิตคิดอยู่ไม่นานเราจะเกิดสติระลึกรู้เอ้ยตอนนี้จิตหลงคิด But นะ to have จิต the หลงคิด mind จะ that ดั is บจะเกิด stable จิตตั้งมั่น observer, ขึ้นอีก we have to มัน see ข้าง that อยู่ see the จิต mind that ตั้ง is มั่นเราอย่า lost. ไปรัก See ษา the mind that is not a อย่าไป stable รักษา observer. ไว้อย่าไปเพ่งให้มันนิ่ง When ๆ we ให้ see ทำงาน that ไปตามธรรม the mind ชา that ติ is stable เดี๋ยว observer would ได้ยินเสียง arise. อะไรแว่วๆ When นะ it จิตก็วิ่ง arises, ไปฟัง don't แล้ว try จิ to ตที่ keep ตั้ง it. มั่นตรงนี้ดับเกิดจิตที่ The ไปฟั mind ง that เสี is ยง stable observer would นี่พอเรามี also สติรู้จิตหลงไป fall ฟังเสีย and ง it แล้ว would be จิตที่หลง lost ฟังเสียง to ดับจิตที่ hear, จะ to ตั้งมั่น watch ขึ้นมา something. And เพ we ราะฉะนั้ will น see เราต้อ that งฝึกให้ได้ the จิตที่ mind ตั้ that ง is มั่นแล้วเรา stable ถึงจะเห็นจิต observer ที่ would เกิดดับ arise again. This is ถ้าเรา how ไม่ we มีจิตที่ตั้ง practice. มั่นเป็นผู้รู้ If ผู้ you ตื่ don't นผู้ have เบิ the กบาน mind that เรา is ไม่ a เห็นจิต stable ที่เกิดดับ observer, จริงหรอกมันได้ that แต่ is คิดเอา awakened, งั้น joyful, ฝึก ready to เรื่อยๆ work, นะ we รู้ will not ส see ภา the วะที่ truth. กำลังมีกำลังเป็น Everything just come แล้ว from จิตมันจะ thought. ตั้งมั่นขึ้นมา So if we keep knowing ส so ภาวะ of the ที่เกิ mind ดบ่อ that ยก็คือ is สภาวะที่จิต lost, หลงคิด that is เกิดบ่อยที่สุด งั้นส่วนใหญ่ especially ครูบาอาจารย์จะ when the เน้น mind จิตหล wander ง off คิ to ด think. จิตหล That งคิดแล้วให้ happens รู้นะจิตหลง most คิดแล้วให้รู้นะจนชำนาญสติอัต most โนมัติมัน often to เกิด all of us. มันหลงคิด You ได้แป๊ if บ you เดียว can ส see ติเกิ that ดแล้วเฮ้ยนี่หลงคิดแล้วนะเนี่ยที่จริงไม่เฉพาะหลงคิด you นะ have more time, จิตหล you งโกร have ธจิตหลงโลภ practice to see จิต that หลงไปดู more หลงไป often ฟัง than หลงไป anything ดม else because จิ most ต of หล the งไป time ทาง our ไหน mind ก็ is ตาม lost นะ in ถ้าเรามี thought. สติรู้ทันนะมันจะตั้ Do ง you มั่น have ขึ้นอัต sati? โนมัติทั้งหม If ด you're เลย mindful and you เนี่ย know ที่ so เว that ลาฝึก the ให้ mind เน้น has ให้เรื่อง lost in thought, จิตหลงคิดนะ the เพราะ mind มัน that เกิ is ดบ่อย stable ที่สุด observer would ตรงนั้นแหละ arise. ที่จริงถ้าเราโกรธแล้วเราเห็นเฮ้ย If you จิต can กำลัง see โกรธ that, ความโกรธมัน you ดับ can ปั๊บเลย practice นะ it จิตมัน more จะตั้ง often มั่น than เอง anything else. งั้น Or เมื่อ you ไหร่ can รู้ see สภาวะที่ถู the กต้องตรงตาม feeling, ความเป็นจริง the เพราะ mental ฉะนั้นจิต fabrication ตั้ that งมั่นมีจิต the ผู้รู้ผู้ defilement ตื่น that ผู้เบิ arises. กบาน For ก็จะเกิด example, ขึ้นโดยอัต the โนมัติ anger ไม่ when มี it ใครสั่งให้ arises, เกิดได้ if you keep knowing และ so, ไม่ the ต้องรักษา anger would fall away รักษา and the อยู่ mind ก็ that อยู่ is แค่นั้น stable ไม่ observer พั would ฒนา arise. ปล่อยให้ Don't มันทำงาน try ไปแล้วมี to สติตาม preserve รู้ this ตามเห็น stable ความเปลี่ยนแปลง observer. ของมันไปเรื่ It อย will arise and ๆ falls สุด as ท้ายเรา well. จะเห็นเลยนะขันธ์ห้าทั้งหมดนะล้วนแต่ไม่เที่ยงเป็นทุก And ข์ when เป็น you อนั see ตตา this, ดูไป you เรื่ will see อยๆใน that ที่สุดสัญญา all มันก็ five เกิดขึ้นมาเอง aggregates เพราะมันดูความจริงของ are กายของเวทนาของจิต suffering. นะ They ขอ are งสังขาร impermanent, ดูซ้ำ non-self, แล้วซ้ำอีก ใน and สุดก็เกิด suffering. ความรู้ถูกความเข้าใจถูก This ว่า is สั the งขารทั้งห right ลายไม่ view เที่ยงนะ that สังขารทั้ง all หลายเป็นทุกข์นะ all ส the ภาวะ nature ทั้ง things หลาย they are ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารเป็นอนัตตา impermanent, สภาวะ non-self. ที่เป็นวิสังขารนะ
อย่างมรรคผลนิพพานนะ and มัน suffering. พ้นจากความเป็นสังขาร Nibbana นะ is free from this แต่ตัว type of มรรคผล fabrication. ก็ไม่เที่ยงนะมรรคผลก็เป็นอนัตตานะ Even เกิดแล้ว enlightenment, ดับเกิดแล้วดับ enlightenment เป็นของที่ยังเกิดดับอยู่ เป็น is โลกุต not ตระก็ permanent. จริง แต่ It มันตก arises อยู่ and ในกลุ่ม falls. ที่ไม่เที่ยง Although it is สิ่งเดียว supermanded, but it still falls under the three ที่พ้น characteristics. ไป The เลย only นะ คือ thing วิสังขาร that คือพระนิพพาน is มีแต่นิพพานนะที่ free ไม่เกิด from ไม่ดับ fabrication นิพ is พานเที่ยง Nibbana. นิพพาน Nibbana เป็นบ is รมสุข permanent. แต่นิพพานเป็น Nibbana อนัตตา does not ไม่มี arise and เจ้าของ fall. But Nibbana ถ้านิพ is พานเป็น non-self. อัตตา No นะ one
พระเจ้านิพพาน Nibbana does not belong to anyone. นี่ตัวนิพพานนี่ต้องหายไปจากโลกแต่นี่ไม่หาย Nibbana ธรรมะนั้นเป็นของประจำโลกอยู่เพราะฉะนั้นพวกเราเรียนรู้กายเรียนรู้จิตใจของตัวเองไปเรื่อยๆ If this world รู้กาย disappear, รู้เวทนา Nibbana is รู้สัง not ขาร does ปรุง not ดี belong ปรุ to ง the ชั่ว world. รู้ It เท่า will ทั not นถึงจิต disappear. But to see เห็น that, แต่สิ่งที่ so เกิ we ด have ขึ้ to นตั้งอยู่ดับ practice ไปทั้งสิ้น to เห็น see ซ้ำแล้ว that ซ้ำอีกนะ the body ถึง and จุ the ดหนึ่ง mind อริยมรรคมันจะเกิดปัญญา belong แก่รอบแล้ว fall อริย under มรร the คก็ three จะเกิด characteristics, รู้ have ว่า the three ทุกสิ่งที่ characteristics เกิดล้วนแต่ดับ that ทั้งสิ้นไม่มีสิ่งที่เป็นตัว it เราถา arises ว and รเลย falls. เพราะฉะนั้น They เรา are เข้าถึงธรรมะ impermanent. ขึ้นมาแล้ว They are not us. เสร็จแล้วก็ยังยึดอยู่นะพระโสดามก็ยังยึด Although รู we ป will ยึด see นามอยู่ this, like นะ the พระ Sodabana ส or ก the ทา stream คาก็ยั enter, งยึดรูป although ยึ we ดนาม see อยู่ this, พระ the อนาคาเนี่ยหมดความยึดใน non-returner, ตัวรูป the แล้ว once ยึดนาม returner, they're still ยึ holding ดใน on สิ่ง to ที่ละเอียด to เช่ the น body and the ความ mind. สงบนะยึดใน For การพิจาร Anagami ณาธรรมะ or อะไรอย่างเงี้ย the ไม่ใช่เรื่องกิเล non-returner, ส they are ไม่ still ใช่เรื่อง attached กิเล to ส the หยาบ mind, although they're not attached to the ๆ body มี anymore. มีการเปรียบเทียบ เวลาพระอนาคามีมานะนะไม่ได้คิดว่าตัวเองเก่งนะ That's a คิดว่าเมื่อ saying ไหร่เราจะดี when เหมือนครูบาอาจาร Anagami ย์ เมื่ have อไหร่เราจะตามพระพุทธเจ้า ego, ได้นะเทียบ there แล้ว is รู้สึก not that ตัวเรา they แย่จัง are เลย they ทำไม feel กิ that เลสเราเยอะจัง they เล are ย better than anyone, ถ้าเป็นพวกเราเราดี but จั they งเลย ค still นอื่น feel เลว that they still have เปรียบเทียบอย่าง defilement. นั้น And เรี when ยก are มา they นะ gonna ที่ละเอียดขึ้นไปนะ gonna มันไม่ be ใช่กูเก่งนะ liberated like รู้สึก the กูไม่ Buddha? เก่งเลยทำไมกูยังมีกิเลสท่วมหัวอยู่อย่างเงี้ยคนละแบบกันนะ Anagami would ความ feel ฟุ้งซ่า that น they ก็เหมือน still กัน อุทธัจ why จะ do สัง they โยช still น์ have ที่พระอนาคาต้อง defilement? ละให้ได้อะกับอุทธัจจะ They have ที่ to พวก let เรา go มี of ค that นละเรื่องกันนะ for ของ Anagami. พวกเราอุทธัจจะในกาม หิวในรูป ใน They are เสียง ในกลิ่ very น ในรส ในสัมผัส their อย่างเงี้ย level is much อุทธั higher จ than จะ us. ความฟุ้งของพระอนาคามีนะฟุ้งในธรรมะฟุ้งในธรรมะค้นคว้าพิจารณาธรรมะไม่หยุดนะตราบใด When ที่ their ค้น mind ค is ว้าอยู่นาน busy ก็ for ยัง the ไม่จบ non-returner, นะ they are กิเลสนะชื่อเดียวกันนะแต่ว่าดีกรีไม่ thinking เหมือน about กั the น Dhamma. So that งั้นพอ degree of ภาวนาถึง understanding ขั้นสุด is ท้า a ย lot จิตจะปล่อ higher ยวาง than จิตได้ us. เพราะฉะนั้น And จิตนั้ at น the เป็นขัน end, ธ์ตัวสุดท้ายเลย once ที่ they จะปล่อย see ได้ that กายเนี่ยเป็นขันธ์ they ตัว can แร let ก go of the ที่จะ mind, ปล่อยได้ first ที่หมดความยึดถือได้นะแต่ขันธ์ห้าทั้งหมดเนี่ยละความเห็นผิดว่าขันธ์ห้าเป็นเรา for พระโส enlightened ดา being, ละได้ทั้ they งหมด let go of the นะ body. แต่หมดความยึดถือ So อันนั้นละ Dabana, ความเห็นผิดนะขั้นโสดา พ they ระอ let นา go คา of the เนี่ย wrong ละความ view. ยึดถือในกายได้ พระอรหันต์ละความยึดถือในจิตได้ For เมื่อไม่ Anagami, มี they อะไร let ให้ go ยึด of the อีก body. ก็จะเข้า For ใจว่า Arahant, they ธรรม could ทั้งหลาย let ทั้ง go ปวง of ไม่ the ควรยึ body ด and มั่ the นถือมั่น mind. ไม่ว่าจะยึดดีหรือยึดชั่ว ยึดของ For หยาบหรือ Arahant, they ยึดของ understand ละเอียด that to have ยึดของที่อ attachment, ยู่ใกล้หรืออยู่ไกล it ยึด brings อะไร suffering. ก็ทุกข์ทุกทีเลย Every งั้น time ปัญ you ญา have มันแก่รอ attachment, บนั้นก็รู้เลยสิ่ง it ทั้ง is หลายทั้งปวง suffering. ไม่ควรยึดมั่นถือมั่น Arahant sees นะ this เพราะยึดแล้วมันทุกข์อยากแล้วมันทุ because กข์ยึด every แล้วมันทุกข์ time there is ตรง attachment, ที่ there is เห็นและอยาก suffering. แล้วทุกข์นะนี่คือเห็นอริยสัจนะ When you ที่ see เจริญศีล that สมาธิปัญญาแล้วหมดอยากอันนี้อยู่ wanting ใน is อริยสัจ suffering, ท่อนหลังนะ that is ท่อน also the ที่จะ fall เป็น in วิ the วัต Four ตะ Noble Truth. ไปพระนิพพาน ฝึกนะ So ฝึ let's กไว้ train ourselves. เป้าหมาย Let's ของเราไม่ยึด practice. ถือ The แต่ไม่ goal ยึดถือ is ไม่ใช่ not to คิด get เอาเอง attached, ไม่ยึด but ถือ not เพราะมี come. ปัญญาเห็น That's ทุกข์ but จำตัว this นี้ให้ดี doesn't นะ come from ไม่ thinking. ใช่อยู่ๆก็ไม่ It ยึด comes ถือ from พูด the ช่วย wisdom, ๆ the สอนมันก็ยึดอยู่นั่น understanding แหละที่ไม่ยึดถือเพราะมีปัญญาเห็นทุกข์ of ทุกข์ของ seeing อะไร the ทุกข์ truth, ของขันธ์ห้านั่นแหละ seeing the truth, seeing the แล้ว suffering สุด of ท้าย the พอ five เราไม่ยึดถือ aggregates. อะไรเราก็ไม่ทุกข์ When we can let go เรา of ยึดอะไร เรามีอะไร เรา attachment, เป็นอะไรเราก็ทุ we กข์เพ can ราะ be สิ่งนั้นแหละ liberated นะ and free from เทศ suffering. ให้ฟังเท่านี้นะ That is all วั the นนี้ Dhamma talk for today. Number one, เบอร์หนึ่งปฏิบัติในรูปแบบโดย I นั่งสมา practice ธิและ formally เดินจงกรมวันละ by 2 doing ถึ the ง 3 ชั่วโมง sitting and walking เห็น meditation ค for วาม 2 to ชั่ว 3 ของตัว hours เอง every day. มี I ความ see ละ that I อาย still ใจต่อ have บาป a lot รู้ of สึกสลด defilement. สังเวชอย่าง I มาก feel ตอน ashamed. นี้ไม่คลุกคลีหมู่คณะ Now ทุ I กวัน don't เห็นจิตโกรธ hang บ่ out with อย a lot of people ๆ แต่ไม่มี anymore. กำลังละ หลงทั้งวันรู้ I บ้าง see ไม่ that my รู้ mind บ้า is ง lost ทุก all วัน day นี้ long. จะเน้น Sometimes ก้า I วหน้า know,
sometimes I do not know ไม่เคยเห็น so. แสงอะไรเลย I never ส see มา any ธิที่ light. ทำอยู่ถูกต้องไหมคะ ถูก Am I แสง do ส I ว่าง have นั้นไม่ the จำ right เป็นนะ samadhi?
Luangpu replied, yes, you have the right samadhi. You don't need to see the light. You can turn on the light at the carnival. You don't need to see that. So let's just see yourself. No, so when the mind fabricate, don't fabricate it yourself. When you fabricate your mind, you fabricate the mind to be still. No soul of the mind as it is. Very good in your practice. Do it. You have to practice enough. Number 2 is good too. เบอร์สองในรูปแบบ Number 2, informal practice. Number 1, can you see that now the mind is sinking? No, so you don't have to try to stop it. When you observe the mind, you don't observe like that. Now you're trying to see the mind with your eyes. No, so with the heart. Feel it. You don't have to look at it with your eyes. Otherwise, you will hurt your eyes. Next, number 2. ในรูปแบบสวดมนต์ Informal practice, I chant and I do the walking meditation. In the morning and evening, I do the walking with mindfulness. Throughout the day, most of the time my mind lost in thought. I think I have more awareness now. Am I doing it right? Luangpu replied, yes, right. Keep practicing more. Number 3. เบอร์สามไม่ว่าสุขทุกข์เห็นการทำงาน Whether it's happiness or unhappiness, I see them. I accept the nature of it more. Sometimes I feel that the mind is exhausted because the mind would not practice samatha meditation. I sit about 60% and another 40% I would do the walking meditation. Please tell me what to do next. You have to have the object of meditation. Your mind is busy. Let the mind stay with the object of meditation. The object of meditation is like a reference point for you to notice the mind. It's not for the mind to get attached to. So keep inviting the mind to stay with the object of meditation, and then you will have more mental strength. Number 4. Informal practice, I keep the 5 precepts. I chant, I do the walking meditation and sitting meditation for 1 to 2 hours every day, every morning and every night. Throughout the day, my mind is lost for a long time. Sometimes I become aware when I am angry. When I am happy, I feel suffering in my heart. Am I on the right path? Yes, Luangpu replied. You have progressed well. The 5 precepts, you have to keep them. Every day, you have to practice formally. Then throughout the day, you can notice yourself more. Can you tell which defilement is stronger for you? You can see that that's good. Next, number 5. Number 5, you are pushing your mind to be up high. Don't do that. Number 5, informal practice, I observe my breath. I thought my mind would come together, and then I got frightened. Sometimes I can see the mind lost in thought. Sometimes when I observe my body, I know so of the breath. Throughout the day, my object of meditation is either the breath or the body. I still have a lot of anger, especially toward the people close to me. I still forget things. My partner would say that, why do you being more forgetful after you start to practice? You don't have sati, you don't have mindfulness, especially when you're in a rush.
ใครเร่งรีบก็ลืม Luang Po reply tell ให้ him สัญญามันก็ไม่ that เที่ยง whoever is in a rush are ถอย usually จิตออกมา forgetful. นะเบอร์ Number 5 5, น้อม back จิตไปอยู่ away. ในความนิ่ง Right มาก now ไป you are ไปอยู่ตรงนั้นมันจะ mending ขี้ your ลืม mind to be still. If you do that, ถอยจิ then ตอ you อกมา will อยู่ be กับร่างกาย forgetful. เห็นร่างกายเคลื่อนไหวอย่าดูจิตอย่าดูให้มัน Observe นิ่ง your body. Then make the ๆรู้สึก mind ร่างกายที่ still. เคลื่อนไหวไหมนะของเบอร์ 5 No จิต so ไป of ติด the สมา body ธิ moving. นิ่งๆไป Right, number 5, จิ you ต are ติดสมา attached. ธิมัน You ไม่อยา are กจำ stuck อะไรทั้งสิ้นนะความ with จำ the เป็นภาระทั้งหมดแล้ว type of meditation that is still. อยู่กับโลกให้ได้นะอยู่กับกายนี้แหละ Be with the world. คอยรู้สึก No ร่า so ง of กาย the เคลื่อนไหว body รู้สึก moving. ร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกนะ Keep knowing so of the body moving. ถอยจิตลดจิตลงมาเนี่ย Back คอยรู้สึกอยู่ตรงนี้นะไม่ใช่ let กลาง the อากาศ mind back out. ไป Then ลอยๆ float เล่นๆเดี๋ยว up ก็ขี้ลืมแหละ in the air. เพราะมันไม่อยา If ก your จ mind float up in the air, the mind does not want to remember ำ anything รู้สึก and you กาย will นะ be กายเคลื่อนไหว forgetful. รู้สึกนะ So จำตัวนี้ไว้ let's know ไม่ไป so ทำมัน more of ร่างกายเราเค the ลื่อนไหว body ทั้งวันอยู่แล้ว moving ล่ะไม่ต้องแกล้ง because เค the ลื่อนไหว body ห is รอกมัน moving เคลื่อน all ไหว the อยู่เอ time, ง all day long. เคลื่อนไหวแล้วรู้สึกเคลื่อนไหวแล้วรู้สึกไป When the body moves, no self. When the body นะ moves, ส no มาธิมัน self. ได้ตรง And นี่สมาธิ then มันสูงไป you will have the right samadhi. เบอร์ Number 6 ตื่นเต้นรู้ว่าตื่นเต้น 6. No, so that you're feeling เป็นคน excited. โท Number สะจ 6. ริตฟุ้งซ่าน Number 6, I ทำ have ใน a lot รู of ปแบบ anger วันละ3 ชั่วโมง and นั่ง my ส mind มา is ธิ always และเดิน busy. จงกร I ม try to do อยู่ formal กับ practice คำบ for ริ 2 กรร to มพุท 3 โธ hours every day. หลงแล้วรู้ My object บา of งครั้งหลง meditation is นานจน Buddha. ปรุงแต่งอารมณ์ จนรู้ Sometimes ว่า my หลง mind is lost for a long บางครั้ง time ติด and เพ่ it ง fabricates ที่ปลายตาด้านซ้าย feeling บา different งครั้งรู้ทันแล้ว defilement. หาย บาง Sometimes ค when รั้ I ง know ไม่ so, รู้ it ถึงเบื้อง falls หลัง จึง away. ปล่อย จ Sometimes นหาย I เอ do ง not know what's ใน behind ชี it, วิตประจำ so วัน I let หล go. งแล้วรู้เอง หลง Throughout the สร้าง day, ขึ้น I observe มีอะ when ไร my ที่ mind ต้อง is แก้ไข lost, ปรับปรุงไหมคะ and I would know ทำบ่อย so. ๆทำให้ Please อีก tell นะ me what to do มันก็ next. พัฒนาไป Luang Po อย่า reply, ใจร้อน do it often. Don't นิสั try ยใจร้อนไปนิดนึง to rush it. ลุยมากไม่ดีนะ ค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆภาวนา Be ไป patient as you ใจร้อน practice. Now เบ it's อร์ like you are in the rush. เบอร์ 7 ดีไม่ต้องกังวล Number 7, you เบอร์ 7 practice well. ตรง Don't นี้ worry ไม่ดีนะ about เบอร์ it. 7 Right now, รวบ but จิต it's เข้า not มาแล้ว good. Right now, you are ธรรมดา controlling ตร the งนี้ไม่ธรรม mind. ดารู้สึกไหม Let the mind be natural. ไม่ต้องไปทำอะไรมาก จิต You เป็น don't ไง have to ก็ do ให้มันทำงาน anything. ไปแล้วมีส Let ติ the ตาม mind รู้เท่านั้น be. แหละ Just อ่า keep อ่าน knowing ได้ so of the mind. Okay, now you เบอ can ร์ read 7 about number 7. เข้า Number ฌานไม่ 7, เป็น I แต่ don't ปลาย know เดือ how น to ที่ผ่านมา ขณะ practice เดินจงกรม เหมือนจิตร absorption วบ meditation or ร่างกายหา jhana. ยไป เหลือแค่ส But ติ last อยู่ month, กลางอก ใจ โล่งๆ my โปร่ง as ๆ อ I ยู่ 2 วัน meditate, ยั the งมี body เรา disappear, แต่ความรู้สึก but ใน there ร่า is ง a กาย mind ลดลง still. ถ้าหลับ That is, ตา I จะเหมื feel อน that ร่าง that's ถู still หาย me, ไป but แต่ควา the มรับ feeling รู้ of the ภายนอก body ยังอยู่ decreased. จิตจะคอยวนดูอยู่ภายใน ตรงที่จิตรวมถูกวิปัสสนูหลอก หรือเป็นฌานครับ Is this ไม่ต้องคิดเยอะ absorption นะให้ meditation ภาว or นา not? มันดีนะ Luang Po ทำ reply, ไป don't worry ทำอีก about it. Just keep มันดีอยู่แล้ว practicing. ล่ะ It is already good. ไม่คิดเยอะ Don't ไม่ think ต้อง too สงสัย much. เยอะ สงสัยรู้ว่าสงสัยไปเลย Don't wonder about that too much. Just know อย่า so ให้จ that งใจมา you กไป might have question. Right now you have too เดี๋ยว much แก่เร็ว intention. Don't stress out. Otherwise you will get old fast. รู้สึกไหมเราไปรวบจิตเข้ามา Can you tell that you are ไปดึงเข้ามาอย่าไปดึงมัน controlling the mind? ให้มัน Don't ทำ do งานให้ that. มีสติ Let ตามรู้ it ความเปลี่ย be นแปลง know so of the changes of the mind. เมื่อ 7 ภาวนาเก่งนะใช้ได้ Number ดี 7, เลย you practice very ไป well. ทำอีก Keep practicing. สงสัยรู้ว่าสงสัย Know ดี that ยังไง now you have question. รู้ทัน How did I do? Why did Luang Po say that I'm a good อยู่กับปัจ practice จุบันได้มันก็ดีแล้ว practitioner? เห็นกิเลสได้มันก็ดีแล้ว Be with the present. It's good that you see the defilements. ยังติดที่จะบังคับตัวเองนะ You still แต่ have ว่า a มัน habit เป็น of เพราะว่า trying of controlling กำลัง yourself. ซูมกับหลวงพ่อ It is because มันก็เลยเร่อไปหน่อย you're talking to Luang Po right now. ตัวจริง That's ไม่ why ได้เป็ you're น trying ใช้ to ได้นะ control ให้ทำ yourself. อยู่
but actually you're not really stuck with the trying to control yourself too much. เบอร์ Number 8 8, ทำในรูปแบบสวดม I นต์นั่ง practice สมาธิ formally. เดินจงกร I ม chant, วันละ 1 ถึง I 2 ชั่ว do โม the ง walking เวลา meditation นั่ for งส 1 to มา 2 ธิ hours every จิต day. ชอบ When I ออก sit ไป and meditate, ก the ลับมา mind ดูล tend ม to หายใจ wanders off. รู้สึกตัวได้ไว When I ขึ้ know น so, I will ล come ง back to นา my ม breath. เว I ลาเดิ think น I จง have กร more ม จะ awareness เห็นกาย now. เดิน Throughout ไป the ลง day, ต่อ when I do the ระหว่าง walking วัน meditation, เห็ I น จิ see ต the เป็น คน body ดู ว่า walking. กายทำงาน Throughout the รู้ day, สึกตัว I บ่อยขึ้น รู้ see ว่ากายนี้ the ทุกข์มาก body เวลาโกรธ moving. เห็นตัว I โกร can ธ see that ขึ้น every ขึ้น time I ตาม have อก anger, the สัก mind พักก็ suffer หาย tremendously. ตอนนี้แยกธาตุแยกขันธ์ได้หรือยังคะ ได้ Can I ได้ separate the 5 aggregates now? ใช้กายเป็นฐาน Luangpu นะ replied, yes. And you รู้สึก should ร่างกายไป use เรื่อย the ๆทำใด body ดูจิ as ตไม่ the ได้ รู้สึกกาย foundation ไปเรื่อย of your practice, ๆ ไม่ต้อง as ห่ the วงว่า object จะ of your เมื่อไหร่จะเห็นมัน meditation. อะไรเงี้ย รู้สึกกายบ่อย Keep ๆ แล้ว knowing เว so ลา of your body มีอะไรแปลก often. ปลอมขึ้นในจิตมันเห็นเอง Whenever นะ ต้อง if ใช้กาย anything เป็นวิ arises หา in ร the ธร mind, ร you ม will see it คน yourself. เราพออายุเยอะขึ้นนะ ไปใช้จิตเป็นวิหารธรรม As แล้ว we มันเค grow ลิ้มมาก older, it is hard to use the มันจะ mind หลง as the ง่าย object in ใช้ meditation กาย because เอา we กายมา can ช่วยกาย get ไม่ค่อยหนีไป easily ไหน get lost. อยู่กับเราทั้งวัน The body เก่ง is เบอร์ 8 เป็นจิต easier ที่เบิกบานไหม for the mind to stay with. Can you see ได้ that the เห็นไหม mind มั is นเบิกบาน joyful ได้เอง now? เว It ลา is ดี joyful on its own. You practice well. อ่ะ วันนี้เทศน์ให้ฟังเท่านี้นะ That is all the Dhamma 10 talk โม for งพอดี today. เดี๋ยว 10 นี้หลวงพ่อ o'clock. ตรวจการบ้านง่าย แทบจะพูด Lately, ประโยคเดียวเลย it ไป is ทำต่อ easier for Luangpu ก็ทำกันดี to check the ๆ ยก homework มือ because โอ้เห everyone นื่อยกว่าจะสอนได้แต่ละคนนะ เพ่งเอา is progressing very พี่ well. ดีขึ้นเยอะเลย อย่างฟ้าออกนอกนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเราบอกแค่นี้เดี๋ยวก็เข้าที่แล้ว Like if I said that, oh, your mind has wandered off ยัง just ไม่ a เข้า little bit, and then the mind would return. Well, not now.